คริสต์มาสแล้วเมื่อคืนนี้ดิแลนฝันว่าดิแลนได้กล่องของขวัญใหญ่เบ้อเธอเลยจู่ๆมันตกลงมาจากฟ้าดิแลนตกใจมากเลยเพราะมันกล่องใหญ่มากเลยเห็นไหมใหญ่พอๆกับตัวดิแลนเลยดิแลนก็รีบแกะด้วยความอยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไรคุณพระข้างในมันคือมาลายไม่ใช่ขนมมันคือมาลายเลยดิแลนก็ยืนจ้องหน้ากับมันอยู่นานมากก็ไม่ขยับไม่คุยกับดิแลนด้วยแหละมาทำไมดิแลนได้มาลายเห็นดิแลนภาษาบักบุ๋มหรือเปล่าแต่มันคือความฝัน